อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับโนเนมให้เสียงภาษาไทยมีคู่สามีภรรยาอยู่คู่หนึ่งกำลังไปเที่ยวที่หุบเขาและเป็นช่วงที่มีความสุขที่สุดในชีวิตของพวกเขาเมื่อไปเที่ยวเสร็จก็กลับบ้านเข้านอนอย่างมีความสุขในขณะที่นาตาชากำลังนั่งทำงานอยู่ฉันรักเธอนะนาตาชานิโคลายเกิดอะไรขึ้นและในตอนกลางดึกก็มีเสียงกระจกแตกในห้องของนิโคลายซึ่งนาตาชาก็ได้ตกใจและสงสัยเลยตัดสินใจไปที่ห้องของนิโคลายนิโคลายเกิดอะไรขึ้นนิโคลายนาตาชาพบว่าสามีของเขาได้หายตัวไปทิ้งไว้แค่คราบเลือดนิโคลายหลังจากนั้นนาตาชาก็ได้มาแจ้งความเรื่องแฟนหนุ่มของเธอที่ได้หายตัวไปอย่างปริศนาที่หุบเขานั่นมีรายงานว่าเกิดเหตุการณ์แปลกๆแบบนี้หลายครั้งแล้วนะซึ่งไอ้ข่าวคนหายส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะเป็นนักปีนเขาที่อยู่แถวนั้นเคยมีคนพูดปากต่อปากมาว่าบางทีแถวนั้นก็เหมือนมีชายร่างสูงเอามือปิดหน้าตัวเองอยู่ตลอดเวลาฉันว่าที่นี่มันไม่ปกติแล้วล่ะพวกเราคงต้องหาทางทำอะไรสักอย่างหรือบางทีนี่อาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตประหลาดที่พวกหน่วย SCP ต้องการไปทดลองอยู่ก็ได้นะเมื่อทางรัฐบาลได้ทราบข่าวก็ได้ตัดสินใจติดต่อไปยังองค์กรกักกันสัตว์ประหลาด SCP ที่สาขาใหญ่ในอเมริกาแล้วก็ได้ส่งทีมหน่วยสวาทเพื่อไปตรวจสอบความผิดปกติในที่แห่งนี้ตอนนี้ทางเราพบว่ามีรอยเท้าอยู่ท่ามกลางหิมะครับแล้วหน่วยสวาทก็ลงไปสำรวจอย่างระมัดระวังว่ามันคืออะไรกันแน่ในระหว่างทางที่เดินไปสำรวจก็ได้พบเจอชายร่างสูงหัวหน้าทีมหน่วยสวาทก็ได้สื่อสารพูดคุยทางวิทยุกับกองบัญชาการหลักโดยเขารายงานว่าผมเองก็ยังไม่รู้เลยว่ามันคือสิ่งมีชีวิตอะไรรู้แต่ว่ามันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ตัวสูงมากๆขนาดแค่นั่งลงตัวก็ยังสูงกว่าพวกผมเลยดูเหมือนมันจะไม่ใส่เสื้อผ้านะไม่มีขนแล้วตัวก็ผอมแห้งไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในสภาพอากาศหนาวๆแบบนี้ได้ยังไงและไหนจะไอ้มือใหญ่ๆที่กำลังปิดหน้าตัวเองอยู่อีกพวกผมไม่แน่ใจเลยว่ามันทำไปทำไม
แต่ดูจากทรงแล้ว มันไม่น่าจะทำอันตรายกับผู้คนได้นะ หลังจากนั้นหัวหน้าหน่วยสวาทก็บอกชายคนนั้นว่า นี่ แกน่ะหันหน้ามาช้าๆแล้วก็ยกมือขึ้นซะ เร็วเข้าหันหน้ามา และหลังจากที่มันเปิดหน้าออกมา จนกระทั่งทางทีมหน่วยสวาทได้สบตากับมันแล้ว นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย สักพักหน่วย SCP ก็ได้ขับเฮลิคอปเตอร์มาสมทบ พบว่ามีซากชุดเสื้อผ้าของหน่วยสวาทรวมถึงคราบเลือดที่ทิ้งเอาไว้ จนกระทั่งได้พบเจอกับสิ่งมีชีวิตนั้นกำลังนั่งคุกเข่าเอามือปิดหน้าอยู่ หลังจากนั้นทางทีม SCP ก็ได้เอาผ้ามาคลุม แล้วจับเจ้าอสุรกายขึ้นมาข้างบนเฮลิคอปเตอร์อย่างง่ายดาย ผมก็งงนะ ว่าทำไมมันไม่ขัดขืนหรืออาละวาดเลยนะนี่พวกนายคิดว่าแปลกเหมือนกันไหม ทีแรกก็กะว่าจะไม่คิด พอมึงพูดปั๊บกูคิดปุ๊บเลย หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ SCP ก็ได้จับอสุรกายตัวนี้มาที่ศูนย์วิจัย SCP เมื่อขนย้ายเสร็จแล้ว เขาก็เริ่มลงมือวิจัยอสุรกายตัวนี้ ก่อนที่จะพบว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ขี้อาย และไม่ชอบให้ใครมาเห็นหน้ามัน ในตอนแรกทางองค์กรก็ไม่เข้าใจในตัวมันอะไรมากมาย ซึ่งนั่นก็ได้ทดลองด้วยการส่งนักโทษสงครามเข้าไปหลายคน และเมื่อไหร่ที่นักโทษสงครามเข้าไปก็จะได้ยินเสียงกรีดร้องของนักโทษอย่างน่าสงสาร ผมสงสัยว่าทำไมในการที่อสูรตัวนี้จากที่อยู่สงบดีๆ ก็กลายเป็นบ้าคลั่งขึ้นมา เพียงเพราะแค่มีใครก็ตามที่ได้เห็นหน้ามัน ก็จะไปกระตุ้นอารมณ์ของมัน อาการของอสูรตัวนี้ก็จะบ้าคลั่งและไล่ฆ่าคนนั้นทันที และเมื่อใดที่มันได้ฆ่าคนที่เห็นหน้าแล้ว มันก็จะกลับไปเป็นพฤติกรรมเดิม ที่นั่งเอามือปิดหน้าตัวเอง เราควรจะตั้งชื่อมันว่า SCP-069 ชายขี้อาย จะดีเหรอครับ แน่นอนล่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว แต่ผมแปลกใจด้วยว่าร่างกายที่ผอมแห้งทำไมถึงมีเรี่ยวแรงมากมายมหาศาลขนาดนั้นน่ะ เรื่องความแข็งแกร่งก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เหมือนเคยได้ยินมาว่า ทางหุบเขาของแถบรัสเซีย มีข่าวทดลองลับแปลกๆเกี่ยวกับมนุษย์ ที่ไม่สามารถเผยแพร่กับโลกภายนอกได้ เช่น การนำอวัยวะของมนุษย์มาตัดต่อกับสัตว์ การสร้างสารเคมีเพื่อไม่ให้คนต้องกินข้าว หรือแม้กระทั่งการจับคนมาทดลองไม่ให้นอน1 เดือน และนี่ก็เป็นเพียงการสันนิษฐานของฉันเท่านั้น และยังสันนิษฐานอีกว่าทุกครั้งที่มันได้ฆ่าใครซากศพของคนที่โดนฆ่าจะเหลือเพียงแค่เลือด แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันกินเข้าไปหรือเปล่า เพราะยังไม่มีใครที่เห็นหน้ามันแล้วรอดกลับมาได้ แต่ก็สันนิษฐานว่าน่าจะกินเข้าไปนั่นแหละนะ และทางหน่วยงานก็ยังไม่ล้มเลิกความพยายาม แล้วยังอยากเห็นหน้าของมันให้ได้ ก็เลยมีงานวิจัยใหม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าหากเราเอาคนที่เห็นหน้ามันอาศัยจากที่ห่างไกลจากตัวมันมากๆแล้วได้เห็นรูปมันอสุรกายตัวนี้จะสามารถรับรู้ได้ไหม โดยการให้นักโทษ SCP อีกสาขาหนึ่งมองผ่านกล้องที่เชื่อมต่อกับห้องขัง ปรากฏว่ามันสามารถรับรู้ได้ และมันก็วิ่งทะลุกำแพงอาคาร นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะเนี่ย
และการทดลองแนวนี้ก็ได้ทดลองล้มเหลวหลายครั้งต่อหลายครั้ง ไม่ว่าจะเอานักโทษไปอยู่ภูเขาที่สูงที่สุดในโลก อย่างเทือกเขาเอเวอเรสต์และมันจะกำจัดทุกคนที่ได้เห็นหน้ามัน จนกว่าคนที่ได้เห็นนั้นจะหมดไป เรื่องผลสรุปก็คือ หากมีใครก็ตามที่ได้จ้องหน้ามันผ่านหน้ากล้องวงจรหรือในรูปถ่าย ไอ้เจ้านี่ก็จะรับรู้และวิ่งเข้าไปฆ่าในทันที ถึงแม้ว่าห้องขังขององค์กรจะหนาแน่นแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็สามารถพังเพื่อไปฆ่าคนคนนั้นได้ ซึ่งหลายคนก็แปลกใจว่าจะขังมันไว้ทำไม ในเมื่อมันสามารถพังได้ทุกๆรอบ แต่สาเหตุที่ฉันขังมันไว้ ก็เพราะว่าจะได้ไม่มีใครได้เห็นหน้ามันมากกว่า ตอนนี้งบประมาณเราสูญเสียไปกับการทำลายกำแพงของเจ้า SCP-096 หลายครั้งแล้ว เราจะเอายังไงต่อดี เพื่อไม่ให้เราเปลืองงบประมาณเราแบบนี้ แล้วมันจะมีวิธีไหนบ้างที่สามารถเห็นหน้ามันได้ ในเมื่อเรามองหน้ามันไม่ได้ ไม่ว่าจะมองจังๆ มองในรูปถ่าย มองกล้องวงจรปิด แล้วทำไมเราไม่ลองมองผ่านรูปวาดดูล่ะ ในเมื่อไม่มีใครเคยเห็นหน้ามัน แล้วจะวาดยังไงล่ะทีเนี้ย ผมสังเกตว่าก่อนที่มันจะไปสังหารเหยื่อ มันใช้เวลาในการเดินทางในระยะไกลในการไปหาเหยื่ออยู่พอสมควรเลย จะเป็นไปได้ไหมที่เราจะยอมสละชีวิตนักวาดคนหนึ่งไป แล้วก็ให้เขาเนี่ยรีบวาดก่อนที่มันจะไปถึง เป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยนี่ คุณวินสตัน ฉันขอยอมรับไอเดียนี้ และแล้วเหล่าทีมวิจัยก็เริ่มทดลอง จัดแจงนักโทษประหารอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเคยเป็นอดีตช่างสักมืออาชีพที่มากความสามารถในการวาดรูป ฉันมีข้อเสนอ ถ้าหากคุณวาดรูปเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้มาได้ คุณจะได้เป็นอิสระ และพ้นโทษทุกข้อหา เมื่อนักโทษประหารคนนี้ได้ยินข้อเสนอดีๆแบบนี้แล้ว ก็ตอบตกลงแบบไม่ลังเล ได้เลย ฉันยอมรับข้อตกลง เฮ้ย อะไรจะโชคดีปานนี้วะ เพื่อให้แน่ใจ ผมคิดว่าผมควรจะส่งนักโทษคนนี้ไปให้ห่างไกลจาก SCP-096 ให้มากที่สุด เพื่อให้มีเวลาในการวาดรูปสำเร็จ ผมตัดสินใจว่าควรนำตัวนักโทษคนนี้ไปอยู่กลางมหาสมุทรเลย และนำกล่องบรรจุรูปภาพเอาไว้ด้วย แล้วจะถ่ายรูปมันมาได้ยังไง งั้นเราควรเสนอให้หน่วยรบอีกคนนึงไปทำดู แล้วปิดตาในการถ่ายรูปมันมา โอเค นี่มันงานอะไรกันวะเนี่ยโคตรน่าเสียวเลย เสียงตายโคตรเลยฮึ่มเอาไงดีวะ ค่อยๆ ค่อยๆ ต้องค่อยๆ มันจะหันมาง่าผมไหมเนี่ย เฮ้ย เสียวสันหลังเว้ยฮึ่มเฮ้ย ถ่ายได้แล้ว ถ่ายได้แล้ว ผมถ่ายไม่ได้แล้วครับ หัวหน้า โอเค ดี น่าจะได้เงินเดือน2 เท่าสำหรับเดือนนี้ ไหนๆก็จะขึ้น2 เท่าแล้ว ผมขอเป็น3 เท่าได้ไหม เสี่ยงตายขนาดเนี้ย เฮ้ย แค่วาดแค่นี้ได้รางวัลดีสุดขั้วเลย หน่วย SCP นี่มันโง่จริงๆ เปิดกล่องนั้นออกมา แล้ววาดภาพเจ้าสัตว์ประหลาดนี่ซะ เฮ้ย นี่มันช่างอัปลักษณ์ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลย คุณอเล็กเซีย ผมควรจะเปิดห้องขังก่อนที่มันจะมาทำลายอีกนะ โถ่เอ้ย นี่เปลืองงบผมอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยเอ้ย ตอนนี้เราไม่มีเวลาแล้ว รีบๆวาดภาพกันซะ
เฮ้ย ทำไมต้องเร่งด้วยวะ เสร็จแล้วเว้ย เป็นอิสระสักที เสียงอะไรวะ ฮัลโหล ฮัลโหล ยังมีชีวิตอยู่ไหม เขาน่าจะไปแล้ว หลังจากนั้นทางหน่วย SCP ก็ได้กู้เรือนั้นขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ก่อนที่จะนำ SCP-096 ที่นั่งอยู่กลับไปขังไว้ที่เดิม โดยที่ไม่มองหน้ามัน อีกทั้งข้างในเรือนั้นก็ได้มีภาพวาดที่นักโทษคนนั้นวาดทิ้งไว้อยู่ หลังจากนั้นทีมวิจัยก็ได้ทดลองให้หนูทดลองนั้นมาเปิดดู ปรากฏว่ามันไม่มีผลกระตุ้นต่อ SCP-096 ที่ถูกขังอยู่ในห้องกักกันแม้แต่นิดเลย จึงได้ค้นพบว่า SCP-096 จะไม่มีปฏิกิริยาต่อคนที่ได้มองเห็นมันผ่านภาพวาด หลังจากนั้นทางองค์กรก็ได้ไล่เก็บภาพที่น่าจะมีคนถ่ายติดมันมาเพื่อเอามาทำลายทิ้ง จะได้ไม่มีใครต้องมาเดือดร้อนอีกต่อไป